สวัสดีครับผมนายพจนินทร์สาพิมพ์ผมนายภูมิพัฒน์ชัยมงคลครับวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบการส่งสัญญาณโทรทัศน์มีด้วยกันอยู่4ระบบได้แก่คือ 1. ระบบ NTSC 2. PAL 3. ระบบ SECAM 4. HDTV 1. NTSC เป็นระบบโทรทัศน์4ระบบแรกที่ใช้ตั้งแต่ปีคศ1953ประเทศที่ใช้ระบบนี้ต่อได้แก่ญี่ปุ่นแคนาดาเปอร์โตริโกและเม็กซิโกเป็นต้นข้อดีสามารถมองเห็นภาพได้30ภาพต่อวินาทีทำให้การสั่นไหวของภาพลดน้อยลงข้อเสียเกิดจากเส้นสแกนภาพมีจำนวนน้อยหากใช้จอภาพเครื่องรับโทรทัศน์ที่มีขนาดใหญ่รับสัญญาณภาพจะทำให้รายละเอียดภาพมีน้อยดังนั้นภาพจึงขาดความคมชัด 2. ระบบ PAL เป็นโทรทัศน์ที่ถูกพัฒนามาจากระบบ NTSC ทำให้มีการเพี้ยนของสีน้อยลงเริ่มใช้งานมาตั้งแต่ปีค.ศ. 1967ในประเทศทางแถบยุโรปคือเยอรมันตะวันตกอังกฤษออสเตรเลียเบลเยียมเดนมาร์กนอร์เวย์สวีเดนสวิตเซอร์แลนด์และมีหลายประเทศในแถบเอเชียใช้กันคือสิงคโปร์มาเลเซียรวมถึงประเทศไทยก็ใช้ระบบนี้ส่วนข้อดีของระบบนี้เป็นระบบที่ให้รายละเอียดของภาพสูงไม่มีความเพี้ยนของสีภาพที่ได้เป็นธรรมชาติส่วนข้อเสียของระบบนี้คือภาพที่มองเห็นมีความสั่นไหวมากกว่าระบบ NTSC เนื่องจากภาพที่มองเห็น25ภาพต่อวินาที 3. SECAM เป็นระบบโทรทัศน์อีกระบบหนึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่ค.ศ. 1967นิยมใช้กันอยู่หลายประเทศแถบยุโรปตะวันออกได้แก่ฝรั่งเศสอัลจีเรียเยอรมันตะวันออกฮังการีตูนิเซียรูมาเนียและรัสเซียเป็นต้นข้อดีเป็นระบบที่ไม่มีความเพี้ยนของสีรายละเอียดของภาพมีคุณภาพสูงเทียบเท่ากับระบบ PAL ข้อเสียภาพจะมีการสั่นไหวเหมือนระบบ PAL 4. HDTV โทรทัศน์ความละเอียดสูงเป็นการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์ที่มีความละเอียดของภาพมากกว่าสัญญาณโทรทัศน์แบบดั้งเดิมเช่น NTSC และ SECAM และ PAL สัญญาณจะถูกแพร่ภาพในระบบโทรทัศน์ดิจิตอลการถ่ายทอดสดสัญญาณ HD เกิดขึ้นครั้งแรกของโลกช่วงปีค.ศ. 1980สถานีที่ออกอากาศระบบ HD แห่งแรกของโลกคือสถานีโทรทัศน์ NBC ของสหรัฐอเมริกาจากนั้นเริ่มเผยแพร่ไปในยุโรปช่วงปีค.ศ. 1992ในปัจจุบันตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550เป็นต้นมามีข้อบังคับอยู่ว่าโทรทัศน์ที่ถูกผลิตหลังจากนี้เป็นต้นไปจะต้องมีตัวรับสัญญาณแบบ HDTV อยู่ในตัวด้วย